สวัสดีครับผมมินทนาวิทย์ครับสำหรับเอพิโซดนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวปราสาทที่โด่งดังที่สุดในประเทศเยอรมนีนั่นก็คือปราสาทนอยชวานสไตน์ครับแล้วก็จะพาทุกคนปีนเขาเดินป่าเพื่อไปดูวิวอีกมุมหนึ่งของปราสาทครับจากนั้นก็จะพาทุกคนไปชมเอลฟ์ซีเลคแล้วก็ปิดท้ายด้วยปราสาทโฮเฮนชวังเกาครับเช้านี้ออกจากโรงแรมมาก็กำลังเดินไปที่มิวนิกเซ็นทรัลบัสสเตชันซึ่งก็อยู่ด้านหลังของสถานีมิวนิกฮับบันฮอฟครับสำหรับการเดินทางไปปราสาทนอยชวานสไตน์ของผมในวันนี้ก็จะใช้บริการของ Flixbus ครับซึ่งถ้าเกิดซื้อตั๋วเนิ่นๆก็สามารถได้ที่ราคาประมาณ 9.99 ยูโรครับซึ่ง Flixbus เนี่ยก็จะมีเส้นทางที่ให้บริการตรงจาก Munich Central Bus Station ไปถึงปราสาท Neuschwanstein เลยครับโดย Munich Central Bus Station มันก็จะมีชื่อย่อว่า ZOB ผมก็ไม่แน่ใจมันย่อมาจากอะไรนะครับถ้าเกิดใน Google Map เนี่ยมันก็จะใช้คำนี้เหมือนกัน ZOB Munich นะครับโดยตัว Munich Central Bus Station เนี่ยมันก็จะอยู่ติดกับสถานีรถไฟ Munich Hackebrook ครับระหว่างรอรถบัสออกก็พามาดูรถไฟไปพลางๆก่อนครับซึ่งสถานีที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือสถานีมิวนิกแฮกเกอร์บรูคครับส่วนทางไปต่อทางด้านซ้ายเนี่ยที่รถไฟกำลังวิ่งไปเนี่ยก็คือจะวิ่งไปเข้าสถานีมิวนิกฮับฟันฮอฟครับจุดที่ยืนอยู่นี้ก็คืออยู่ชั้น2ของสถานีนะครับพอใกล้เวลาแล้วก็เดินลงไปข้างล่างเพื่อไปขึ้นรถบัสครับรถบัสไปปราสาทนอยชวานสไตน์ในวันนี้ออกเวลา 8:30 นครับก็สามารถโชว์ QR Code จากมือถือให้กับคนขับรถได้เลยครับสำหรับที่นั่งของรถฟิกบัสเนี่ยก็ไม่ได้รวมอยู่ในค่าโดยสารนะครับก็สามารถจองได้ในขณะที่ซื้อตั๋วนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้จองมาก็สามารถเลือกที่นั่งที่ว่างอยู่ได้เลยครับรถบัสก็จะมาจอดที่ป้ายรถเมล์ใกล้ๆกับ Visitor Center นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปชมในปราสาทนอยเชอร์สไตน์ก็สามารถซื้อได้จากออนไลน์หรือว่ามาซื้อได้จาก Visitor Center เมื่อตะกี้นี้นะครับจริงๆแล้วปราสาทนอยเชอร์สไตน์เนี่ยมันก็เป็นปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับดังนั้นด้านในมันก็ไม่ได้มีอะไรมากดังนั้นผมก็เลยไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าไปชมด้านในนะครับจาก Visitor Center ก็จะต้องเดินประมาณ100 เมตรเพื่อไปขึ้นรถชัตเทิลบัสครับสำหรับการขึ้นไปที่ปราสาทแล้วก็สะพานมาเรนบูกเนี่ยก็สามารถทำได้2วิธีครับวิธีแรกก็คือเดินขึ้นไปเป็นทางชันนะครับประมาณ40 นาทีกับอีกวิธีหนึ่งก็คือมาใช้บริการชัตเทิลบัสครับซึ่งค่าบริการชัตเทิลบัสเนี่ยราวทิปอยู่ที่ 3.5 ยูโรครับแต่ถ้าเกิดขึ้นอย่างเดียวอยู่ที่3 ยูโรหรือลงอย่างเดียวอยู่ที่2 ยูโรแต่ก็ขอแนะนำว่าให้ใช้บริการชัตเทิลบัสแค่ขาขึ้นอย่างเดียวครับส่วนขาลงใช้วิธีเดินเอาเดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรครับรถชัตเทิลบัสจะมาจอดใกล้ๆกับสะพานมารินบรูคครับก็ลงจากรถบัสแล้วก็เดินต่อไปที่สะพานมารินบรูคเพื่อไปถ่ายรูปปราสาทนอยชเวสไตน์ได้เลยครับคนก็ค่อนข้างเยอะครับก็ค่อยๆขยับไปนี่ก็เร่งสปีดให้เร็วขึ้นครับ
มื่อเข้ามาถึงตัวสะพานแล้วก็ต้องพยายามหาช่องว่างที่จะแทรกตัวเข้าไปถ่ายรูปตัวปราสาทครับแนะนำว่าให้เดินไปที่ช่วงกลางสะพานครับเพราะว่าช่วงต้นสะพานเนี่ยมันจะมีต้นไม้บังแต่บนสะพานเนี่ยก็จะมีลมแรงนะครับเนี่ยก็ต้องระวังพวกทรัพย์สินอะไรปลิวลงไปให้ด้วยนะครับถึงแล้วครับปราสาทนอยชวานสไตน์ครับสำหรับประวัติของปราสาทนอยเชอร์สไตน์คร่าวๆนะครับก็คือเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอลป์แถบรัฐบาวาเรียประเทศเยอรมนีครับสร้างในสมัยพระเจ้าลุดวิกที่2แห่งบาวาเรียเป็นปราสาทที่เขาขึ้นชื่อว่างดงามที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบของการสร้างปราสาทเทพนิยายเจ้าหญิงนิทราของสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นะครับโดยปราสาทนอยเชอร์สไตน์เนี่ยก็เป็นปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเพราะว่าพระเจ้าลุดวิกที่2ก็สิ้นพระชนม์ไปก่อนที่ปราสาทนี้จะสร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับสร้างไปได้แค่เพียง1 ใน 3ของแผนที่วางไว้โดยพระเจ้าลุดวิกเนี่ยก็มาเสด็จมาประทับที่ปราสาทแห่งนี้เพียงแค่170 วันเท่านั้นเองครับในช่วงเดือนตุลาก็ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีครับก็จะมีสีสันสลับกันไปแล้วข้างล่างของสะพานก็จะเป็นน้ำตกครับเดินข้ามสะพานมาเรียนบรูคมาก็จะเป็นเส้นทางเดินป่านะครับเพื่อที่จะขึ้นเขาไปดูอีกมุมหนึ่งของปราสาทนอยชวานสไตน์ครับเดินขึ้นเขามานิดนึงก็จะเจอกับจุดชมวิวจุดแรกนะครับซึ่งก็จะไม่ได้แตกต่างจากตรงสะพานเท่าไหร่ครับจากจุดชมวิวจุดแรกก็เดินต่อครับเดินต่อไปอีกนานพอสมควรเลยครับระหว่างทางก็คิดอยู่ว่าคิดถูกคิดผิดที่เดินมานะครับเพราะว่าไม่มีใครเดินมาเลยนะฮะในที่สุดก็มาถึงจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิวน่าจะเป็นทางทิศเหนือของปราสาทครับตอนนี้ก็ลงมาจากเขาแล้วครับจากที่ไปชมตัวปราสาทจากวิวระยะไกลก็กำลังจะเดินไปที่ตัวปราสาทครับระหว่างทางเดินลงไปที่ตัวปราสาทนะครับก็จะพบกับวิวของแอลป์ซีเลคนะครับแล้วก็ตัวปราสาทโฮเฮนชวังเกานะครับที่เป็นสีเหลืองๆนะครับนี่ก็เป็นวิวของแอลป์ซีเลคแล้วก็ปราสาทโฮนชวังเกาในช่วงที่ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีครับ
ตอนนี้ก็เดินลงมาถึงตัวปราสาทแล้วครับจากตอนแรกที่แนะนำว่าให้ซื้อตั๋วรถชัตเทิลบัสเฉพาะขาขึ้นก็เพราะว่าถ้าเกิดจะขึ้นรถชัตเทิลบัสขาลงเนี่ยจะต้องเดินย้อนกลับขึ้นไปที่สะพานมาเรียนบรูคครับซึ่งผมคิดว่าเดินลงน่าจะเหนื่อยน้อยกว่าครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถถ่ายรูปวิวด้านหน้าของปราสาทได้ครับระหว่างทางเดินลงจากปราสาทก็แวะกินข้าวเที่ยงครับแน่นอนว่าก็ต้องมีเบียร์ด้วยครับกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินลงต่อครับใช้เวลาไม่นานครับในขาลงถ้าเกิดใครที่เดินไม่ไหวก็มีบริการรถม้าครับเป็นรถม้าไฮบริดนะครับเป็นพลังงานไฟฟ้ากับพลังม้าลงมาถึงข้างล่างแล้วก็จะพาเดินไปต่อที่ Elf Sea Lake ครับซึ่งปราสาทสีเหลืองๆที่เห็นอยู่ก็คือปราสาทโฮเฮนชวังเกาครับซึ่งก็เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูด้วยครับนี่ก็คือ Elf Sea Lake ครับจากเมื่อกี้นี้ที่เห็นจากด้านบนอันนี้ก็พาเดินขึ้นเขาเตี้ยๆครับเพื่อที่จะขึ้นไปที่ปราสาทโฮเฮนชวังเกาครับสำหรับปราสาทโฮเฮนชวังเกาเนี่ยก็เป็นปราสาทที่พระเจ้าลุดวิกที่2แห่งบาวาเรียประทับเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ครับแล้วก็เป็นปราสาทที่เป็นพระราชวังฤดูร้อนและล่าสัตว์ของพระเจ้าแม็กซิมิเลียนที่2แล้วก็พระชายาและพระโอรส2พระองค์นะครับโดยเมื่อพระเจ้าแม็กซิมิเลียนที่2สิ้นพระชนเมื่อปีคศ1864เนี่ยพระเจ้าเจ้าชายลุดวิกก็ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้าลุดวิกที่2แห่งบาวาเรียครับในส่วนต่างๆบริเวณด้านนอกของตัวปราสาทของเฮนชวังเกาเนี่ยก็จะมีสวนมีน้ำพุอยู่ในหลายๆจุดครับ
สำหรับใครที่อยากเข้าไปชมด้านในของปราสาทธงเพินชวางเกาก็สามารถซื้อตั๋วผ่านทางออนไลน์หรือว่าจากที่ Visitor Center ได้ครับแต่ค่าเข้าชมก็จะแพงกว่าการเข้าไปชมด้านในของปราสาทนอยชวานสไตน์ครับหลังจากที่เที่ยวมาทั้งวันตอนนี้ก็กำลังมารอรถบัสเพื่อที่จะกลับไปมิวนิกครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นรถประจำทางที่จะไปสถานีรถไฟที่จะกลับเข้ามิวนิกครับสำหรับใครที่มาทางรถไฟระหว่างรอก็มีรุ้งอยู่บนปราสาทพอดีครับใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมงก็มาถึงที่มิวนิกประมาณทุ่มครึ่งครับก็เป็นอันจบทริปในวันนี้ครับก็ยังไงติดตามตอนต่อไปนะครับ